สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Omega First Omega in Space กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับจะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกๆวันเลยนะฮะถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ Omega นะครับเชื่อว่าหนึ่งในเรือนที่หลายๆคนจะติดภาพติดตาสุดๆก็คือรุ่น Speedmaster นั่นเองนะฮะเพราะว่า Speedmaster เนี่ยมันก็เป็นรุ่นที่แบบโด่งดังมากๆนะแล้วก็มีออกมาหลายรูปแบบมากๆเลยนะครับซึ่งผมเองเนี่ยก่อนหน้านี้นะฮะผมก็มีการตั้งเป้าแล้วแหละว่ายังไงผมก็ต้องซื้อ Speedmaster สักเรือนหนึ่งจนได้นะครับแต่ด้วยความที่มันมีเยอะมากๆอ่ะผมก็ไม่รู้นะฮะว่าแบบจะเริ่มจากเรือนไหนดีนะครับก็ใช้เวลาค้นหาข้อมูลแบบนานมากอ่ะสับสนชีวิตกันแบบพักใหญ่ๆนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็มักจะได้ยินชื่อคำว่า Moon Watch อยู่เรื่อยๆนะฮะเพราะว่า Omega Speedmaster เนี่ยรุ่นที่มันเป็น Signature แล้วก็โด่งดังมากๆมันก็คือรุ่น Moon Watch นั่นเองนะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะเรียกว่า Speedmaster 1861 1863อะไรแบบนี้นะฮะแต่รุ่นนั้นเนี่ยผมเคยไปลองที่ช็อปแล้วนะครับมันมีไซส์ประมาณ42มิลซึ่งพอลองขึ้นข้อนะฮะลองทาบดูเนี่ยแอบรู้สึกว่ามันใหญ่ไปแบบเยอะเลยอะคือใส่แล้วแบบดูไม่ค่อยแฮปปี้นะฮะสุดท้ายเนี่ยก็เลยแบบถอยมาตั้งหลักก่อนนะครับกลับมาหาข้อมูลดูว่าแล้ว Speedmaster เนี่ยมันมีไซส์ที่แบบมันน้อยกว่า42มิลไหมนะฮะค้นไปค้นมานะฮะเปิดเว็บ Omega ดูเรื่อยๆนะครับก็มาเจอกับเรือนนี้นี่แหละก็คือเจ้าตัว Omega First Omega in Space เนี่ยที่มีขนาดประมาณ40มิลนะฮะก็เลยสนใจหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับโดยที่เรือนนี้แน่นอนว่าสตอรี่ของเขาเนี่ยก็ไม่น้อยหน้า Moon Watch เลยทีเดียวนะฮะแต่ก่อนจะเข้าเรื่องของเรือนนี้เดี๋ยวผมจะแวะให้ดูกล่องกันก่อนเพราะว่ากล่องของเขาเนี่ยมาใหญ่โตอลังการมากนะฮะตามสไตล์ Omega Speedmaster นะครับอันนี้ก็เป็นแบบพวกใบเสร็จที่ผมได้มานะฮะตอนไปซื้อที่ช็อปที่ Embassy ด้านขวาเนี่ยเขาก็จะมีช่องที่แบบเอาไว้ใส่พวกแมนนวลนะฮะอันนี้ก็พวกการ์ดต่างๆอยู่ในซองหนังแบบอย่างดีเลยนะครับกล่องของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล่องไม้นะฮะ texture ไม้นี่ชัดเจนมากๆนะครับด้านล่างเนี่ยกดปุ่มเปิดออกมาเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นกล่องที่แบบดูอลังการแบบสวยงามมากเลยนะฮะแค่เห็นกล่องก็รู้สึกคุ้มแล้วนะฮะแล้วตรงนี้ก็จะมีโลโก้ที่เกี่ยวกับอวกาศนิดนึงนะครับซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะครับกล่องก็ประมาณนี้ใหญ่โตอลังการมากคือต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงก่อนนะครับว่าเจ้าตัว Omega Moon Watch รุ่นยอดฮิตเนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ได้ชื่อว่าเคยได้ขึ้นไปบนดวงจันทร์แล้วนะฮะเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่ได้รับเรื่องจากทาง NASA นะฮะให้ใช้ในภารกิจของนักบินของเขาอย่างเป็นทางการนะฮะแต่เอาจริงๆนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าโอเมก้าเรือนแรกจริงๆอ่ะที่มันได้ออกไปสู่นอกโลกอ่ะออกไปอวกาศอ่ะมันไม่ใช่ Moon Watch เรือนนั้นนะครับมันกลายเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งในตำนานนะฮะก็คือรุ่น Speedmaster CK 2998เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูด้านขวาตรงนี้นะฮะโดยที่ในปี 1962เนี่ยจะมีนักบินอวกาศคนหนึ่งนะฮะชื่อวอลเตอร์ชิรานะฮะเขาไปซื้อเรือนนี้มาเองนะฮะเป็นการส่วนตัวนะไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากโอเมก้าใดๆนะฮะและเขาก็ใส่เรือนนี้ขึ้นไปบนอวกาศนะฮะไปทำภารกิจ Sigma 7ของเขานะครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นกระแสขึ้นมานะว่าเฮ้ยนักบินอวกาศเนี่ยใส่โอเมก้าออกไปนอกโลกนะฮะซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้อีกไม่กี่ปีนะครับทางโอเมก้าเนี่ยเขาก็ถึงจะได้เริ่มไปโคกับทาง NASA แล้วก็สร้างตัว Moon Watch ขึ้นมานะฮะดังนั้นต้องเรียกได้ว่าเจ้าตัว CK 2998เรือนนั้นน่ะเป็นเรือนตำนานจริงๆนะที่ได้ออกไปนอกโลกนะครับซึ่งในปี 2012 ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นการครบรอบ 50 ปีของภารกิจนั้นพอดีนะครับทางโอเมก้าเนี่ยเขาก็เลยออกตัวนี้ออกมานะฮะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้กับเรือนนั้นที่มันเคยออกไปนอกโลกเป็นครั้งแรกนั่นเองนะครับเรือนนี้มันก็เลยได้ชื่อว่า Omega Speedmaster First Omega in Space นั่นเองนะฮะมันก็เป็นที่มาที่ไปของชื่อนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นเรือนแรกที่ได้ออกนอกโลกนะครับมาดูที่ตัวนาฬิกากันเลยนะครับตัวหน้าปัดของเรือนนี้เนี่ยก็มาเป็นสไตล์ดำล้วนนะฮะหน้าปัดเนี่ย texture จะแบบด้านๆนิดนึงนะครับไม่ได้มีความสะท้อนแสงอะไรเยอะนะฮะซึ่งเขาก็จะมีซับไดอัลด้านใน3วงนะครับเป็นนาฬิกาสไตล์โครโนกราฟอยู่แล้วนะฮะแต่มีอย่างหนึ่งนะที่ผมว่าเรือนนี้เขาดีไซน์มาได้แบบฉลาดมากนะฮะก็คือลักษณะการใช้เข็มของเขานะครับโดยเข็มที่มันเกี่ยวกับการจับเวลาเนี่ยเขาจะใช้เข็มเป็นสีขาวด้านๆแบบนี้นะฮะก็คือเข็มที่อยู่ด้านนอกสุดตรงนี้นะฮะแล้วก็ซับไดอัลด้านล่างด้านขวาจะเห็นว่าสีมันจะแบบขาวๆเลยอะแตกต่างกับตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีแล้วก็เข็มวินาทีที่อยู่ตรงด้านซ้ายนะครับมันจะเป็นเหล็กสีเงินๆนะฮะทำให้คนที่แบบไม่คุ้นเคยกับนาฬิกาโครโนกราฟอ่ะเวลามองปั๊บเนี่ยจะมองออกได้เลยนะฮะว่าเราต้องดูเวลาจากเข็มไหนนะครับก็คือเข็มเงาๆนั่นแหละส่วนการจับเวลาเนี่ยก็เป็นเข็มขาวๆแทนนะครับอันนี้ผมว่าเป็นดีเทลที่โอเมก้าทำออกมาได้ดีมากๆแล้วก็ช่วยให้คนที่ไม่คุ้นเคยกับนาฬิกาโครโนกราฟเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นเยอะนะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมว่าเรือนนี้ทำได้สวยมากนะก็คือตัวโลโก้ของโอเมก้านะฮะมันจะเป็นแอปพลายโลโก้แบบนี้นะครับก็คือมันจะเป็นคล้ายๆแผ่นเหล็กรูปโลโก้โอเมก้าเนี่ยแปะลงไปบนหน้าปัดนะฮะไม่ใช่การสกรีนสีขาวลงไปเรียบๆนะอันนี้ทำให้นาฬิกาดูแพงขึ้นมากๆเลยนะครับส่วนตัวลูมของเรือนนี้ก็มีมาให้ด้วยนะฮะเห็นแบบเล็กๆแบบนี้นะแต่ลูมสว่างกว่าที่คิดมากๆนะครับเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็มีขีดลูมบางๆมาให้นะครับแต่ว่าเวลาเข้าที่มืดนะฮะเรืองแสงขึ้นมาแบบสวยงามมากนะเก็บแสงได้ดีมากนะครับส่วนกระจกของเรือนนี้ก็เป็นซัฟไฟร์คริสตัลนะครับแล้วก็มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนมาให้ประมาณหนึ่งนะฮะ
คือบางมุมมันก็ค่อนข้างจะเคลียร์นะแต่รวมๆแล้วผมว่ามันอาจจะยังไม่ได้เคลียร์มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าทรงของกระจกของเขาเนี่ยมันจะเป็นทรงที่แบบมีความโดมๆโค้งๆนิดนึงนะฮะแล้วก็มันจะมีลักษณะที่นูนออกมาจากตัวเบเซลค่อนข้างจะเยอะนะฮะทำให้เวลาหมุนบางมุมเนี่ยมันก็สะท้อนแสงเข้ามาได้ง่ายมากกว่ากระจกเรียบๆแฟลตๆทั่วไปนะครับแล้วก็ลักษณะกระจกแบบนี้เวลาใช้งานจริงนะครับเราอาจจะต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าด้วยความที่มันนูนออกมาแบบนี้นะฮะเวลามันไปฟาดกระแทกอะไรอย่างเงี้ยคือแซฟไฟร์มันไม่เป็นรอยนะฮะแต่เวลามันกระแทกแรงๆมันจะแตกเลยนะครับดังนั้นเวลาใช้งานจริงเจอสภาพที่แบบมันมีความเสี่ยงจะไปฟาดโดนขอบประตูขอบโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับอันนี้คือแอบเสียวๆนิดหน่อยนะฮะส่วนขอบด้านนอกเนี่ยก็เป็นทักคีมิเตอร์สีดำๆมาแบบนี้นะครับวัสดุก็เป็นอลูมิเนียมนะฮะขอบเบเซลอินเสิร์ตเนี่ยถือว่าแบบบางมากๆเลยนะฮะแล้วก็ตัวขอบนอกสุดเนี่ยก็แบบขัดเงามาสวยงามดีนะครับเวลาหมุนไปหมุนมาเนี่ยเราก็จะเห็นตัวขอบเบเซลนะมันเล่นแสงแบบสะท้อนโอเคมากเลยนะครับส่วนฝาหลังเรือนนี้ก็เป็นฝาหลังแบบปิดทึบนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Omega Speedmaster เรือนนี้มันใช้เครื่องตระกูล1861นะฮะซึ่งเครื่องเขาหน้าตาดูดีมากนะฮะคือถ้าเกิดฝาหลังเป็นแบบเปิดโชว์เครื่องเนี่ยก็อลังการไม่เบานะครับแต่อันเนี้ยเขาก็เลือกที่จะให้ฝาหลังแบบปิดทึบมาแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ม้าน้ำตรงนี้นะแล้วก็มีการสลักชื่อรุ่นนะครับ The First Omega in Space มาตรงนี้นะครับแล้วก็เรือนนี้มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า number edition นะฮะคือแต่ละเรือนเนี่ยเขาจะมีการรันเลขไว้นะฮะอย่างของผมก็เลข7898นะครับแต่มันเป็นการรันเลขแบบไม่ลิมิเต็ดนะฮะหลายๆคนอาจจะงงนะครับว่าเอาแล้วจะรันเลขมาเพื่ออะไรนะฮะมันก็เหมือนเป็นการรันเลขแบบให้เรารู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เรือนที่เท่าไหร่แล้วนะครับคือเอาจริงๆมันก็คล้ายๆกับ serial number นั่นแหละนะครับแต่อันเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างหนึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกึ่งจะเป็นลิมิเต็ดนะทำให้มันดูน่าเก็บมากขึ้นนิดนึงด้วยอะไรแบบนี้นะครับส่วนตัวเครื่องอย่างที่บอกไปนะฮะว่าเป็นตระกูล1861นะครับเป็นเครื่องรุ่นเดียวกับตัว Moonwatch 1861เลยดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นเครื่องแบบไขลานนะครับเวลาจะใช้งานเนี่ยเราต้องไขลานตรงนี้ก่อนนะฮะมันไม่สามารถขึ้นลานแบบอัตโนมัติได้นะครับซึ่งการไขลานเนี่ยถ้าเกิดเราหมุนไปเรื่อยๆนะฮะมันจะมีจุดหนึ่งที่เราไม่สามารถจะหมุนลานต่อได้แล้วนะครับอันนั้นก็คือลานเต็มละพอลานเต็มเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณ48ชั่วโมงนะฮะซึ่งการสำรองพลังงาน48ชั่วโมงเนี่ยสำหรับผมว่ามันน้อยมากนะถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาในยุคปัจจุบันนะยิ่งใครที่มีนาฬิกาหลายๆเรือนนะฮะถ้าเกิดเราทิ้งเรือนนี้ไว้แบบลืมไขลานสัก2วันอย่างเงี้ยมันก็หยุดเดินละแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเครื่องไขลานเราก็ไม่สามารถจะเอาเรือนนี้ไปไว้บนเครื่องหมุนหรือว่า watch winder อะไรได้นะฮะมันก็จะแบบไม่ได้ขึ้นลานให้เราเองดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นแบบคล้ายๆภาระนิดนึงเหมือนกันนะฮะที่จะต้องคอยหยิบเรือนนี้แล้วก็มาหมุนอยู่เรื่อยนะครับคือคนที่ใส่บ่อยใส่ทุกวันมีเรือนนี้เรือนเดียวไม่มีปัญหาหรอกก็จะไขลานได้กับพอดีการใช้งานอยู่แล้วนะฮะแต่สำหรับคนที่มีหลายๆเรือนนะผมว่ามันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เรือนนี้มันหยุดเดินไปแบบบ่อยๆเลยนะครับแล้วก็ต้องเอามาไขลานทีนึงนะฮะเวลาจะใส่อะไรแบบนี้ซึ่งจุดหนึ่งที่เรือนนี้มันอาจจะทำได้ดีกว่าตัว Moonwatch 42 มิลนะครับก็คือตัวเม็ดมะยมของเขาเนี่ยมันจะสามารถหมุนได้ง่ายกว่ามากๆนะฮะคือเจ้าตัว Moonwatch รุ่นใหญ่เนี่ยมันจะมีเคสที่ค่อนข้างจะใหญ่นะแล้วก็ตัวเม็ดมะยมเนี่ยมันจะจมเข้าไปนิดนึงนะฮะดังนั้นบางคนจะบ่นมากๆนะฮะเวลาหมุนขึ้นลานเนี่ยถ้าเกิดนิ้วใหญ่เนี่ยจะหมุนยากมากนะฮะคือยากมากๆเลยแต่อันเนี้ยผมว่าหมุนได้ง่ายกว่าเยอะนะครับตำแหน่งการเข้าถึงปุ่มต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากนะครับส่วนปุ่มด้านบนกับด้านล่างตรงนี้ด้านขวามันก็เป็นปุ่มที่เอาไว้จับเวลาโครโนกราฟนะฮะถ้าเกิดผมกดตรงด้านบนนะครับมันก็จะเริ่มจับเวลาตรงนี้เข็มสีขาวเนี่ยมันก็จะวิ่งไปละนะครับกดหยุดก็กดอีกทีนึงนะครับแล้วก็กดรีเซ็ตเนี่ยก็ที่ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นไฟล์แบ็กแบบนี้เลยส่วนเคสของตัวนี้นะครับผมว่าเป็นเคสที่สวยมากนะคือผมชอบเคสของอันนี้มากๆเลยเพราะว่ามันเป็นนาฬิกาที่หน้าปัดมันเด็ดจริงๆคือเคสเนี่ยมันจะดีไซน์แบบหลบเข้าไปหน่อยนะฮะถ้าเรามองจากด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าขอบเบเซลมันล้ำตัวเคสมาอีกเยอะเลยนะครับทำให้จุดที่มันเด่นจริงๆมันก็คือเป็นหน้าปัดดำๆดูสวยๆแบบนี้แล้วก็ลักเนี่ยจะยื่นออกมาแบบเป็นตัวประกอบนิดนึงไม่ได้แบบแย่งซีนอะไรมากนะฮะแล้วก็ลักเนี่ยด้านบนขัดเงามาสวยงามมากนะครับมันก็จะเล่นแสงเข้ากันได้ดีกับตัวหน้าปัดสุดๆเลยด้านข้างก็เป็นขัดด้านมาแบบนี้นะครับซึ่งก็แบบ make sense นะเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่เจอรอยได้ง่ายนะฮะบางคนเอานาฬิกาวางพื้นแบบนี้มันก็อาจจะเป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายดังนั้นเนี่ยพอมันให้เป็นแบบขัดด้านแบบนี้มามันก็ทนมากขึ้นนะครับตัวเคสวัสดุ material ทุกอย่างนี่คือแบบคุณภาพดีมากๆนะฮะก็ตามภาษานาฬิกาหลักแสนอัพนะฮะส่วนความแม่นยำของเรือนนี้พูดถึงสักนิดนึงนะครับก็คือตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งจะลบ1ถึงบวก10วินาทีนะครับซึ่งจากการใช้งานจริงนะฮะบางคนก็จะแม่นยำกว่านั้นอีก
คืออีกนิดนึงมันก็จะแบบได้COG Certify แล้วนะฮะซึ่งสำหรับการใช้งานทั่วไปนะฮะต้องบอกว่าโอเคมากนะครับไม่ได้มีปัญหาเรื่องความผิดเพี้ยนของเวลาอะไรเลยนะฮะทำได้ดีเลยทีเดียวมาดูขนาดเคสไซส์กันหน่อยนะครับตามสเปคในหน้าเว็บเนี่ยเขาเขียนไว้ว่า 39.7 มิลนะฮะวัดออกมาก็แบบประมาณนั้นเลยนะฮะ 39.7 มิลเป๊ะเลยความหนาเนี่ยอยู่ที่ 13.7 มิลนะครับส่วนลักทูลักเนี่ยถือว่าแบบไม่ได้เยอะเลยนะฮะวัดออกมาได้ประมาณ 46.8 มิลเท่านั้นนะครับเป็นลักทูลักที่ใส่สบายมากนะเหมาะกับคนข้อมือเล็กมากๆนะฮะสายหนังที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นสายที่ texture ผิวด้านๆหน่อยนะครับแล้วก็มีความแบบดูดน้ำพอสมควรนะฮะไอสายแบบนี้เวลาเราใส่ไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะคล้ำขึ้นแล้วก็มีพาทิน่าขึ้นมาได้นะครับแน่นอนแหละว่ามันก็ต้องการให้แบบฟีลลิ่งมันดูวินเทจมันดูย้อนยุคอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นมันก็ค่อนข้างจะเหมาะสมดีนะนาฬิกาแบบนี้กับสายแบบนี้นะฮะซึ่งเรือนนี้มันไม่ได้มีออปชันสายเหล็กให้เลือกนะครับเราก็จะมีแค่ออปชันเดียวเลยก็คือสายหนังสีประมาณแบบนี้นะฮะผมลองขึ้นข้อมือให้ดูนะฮะสายเส้นนี้ต้องบอกก่อนนิดนึงว่าผมไปสั่งมาเพิ่มนะครับเพราะว่าเดิมทีสายที่เขาให้มากับตัวเรือนนะผมใส่รูสุดท้ายเนี่ยมันมีความหลวมนิดนึงนะครับแล้วผมก็แบบไม่อยากจะเจาะรูสายโอเมก้านะครับก็เลยไปซื้อสายใหม่มาจากช็อปโอเมก้ามันเป็นสายแบบสั้นขึ้นอีกประมาณ1เซนนะฮะราคาสายก็เอาเรื่อง8,600นะครับคือแค่สายอย่างเดียวนะไม่มีบัคเกิลด้วยนะครับถือว่าสูงพอสมควรแต่พอใส่ใช้งานแล้วปั๊บเนี่ยขึ้นข้อมือเข้ากับข้อมือเราได้ดีกว่ามากๆนะครับอันนี้ก็คุ้มค่าเลยทีเดียวพออยู่บนข้อมือเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นฟีลลิ่งที่ดีกว่า Speedmaster Moonwatch มากๆนะฮะด้วยความที่ผมข้อมือเล็กนะครับ 5.5 นิ้วหรือว่า14เซนเนี่ยพอใส่กับเรือนนี้มันจะไม่ได้มีความกลางไม่ได้มีความเทอะทะเลยนะฮะมันจะดูสมส่วนแล้วก็ดูแบบเข้ากับข้อดีกว่าเยอะแล้วก็ด้วยความที่มันเป็นสายหนังนะครับตัวลักมันก็จะไม่ได้ยื่นมาอะไรเยอะนะฮะตัวเอ็นลิงก์ก็ไม่มีอะไรแบบนี้มันก็เลยดูกระชับกับข้อมือดูเข้ากับเราได้ดีกว่านะฮะซึ่งสายหนังเนี่ยเอาจริงๆนะฮะช่วงแรกเนี่ยอาจจะแข็งไปหน่อยนะครับเพราะว่าสายมีความหนาพอสมควรนะแต่พอใส่ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเริ่มนิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะเริ่มโค้งเข้ากับข้อมือเราได้ดีนะฮะใส่ไปนานๆเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะสบายขึ้นเยอะโดยรวมแล้วเนี่ยผมว่าเป็นเรือนที่ถูกใจผมมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นมูนวอชที่หน้าตามันดูวินเทจแล้วก็แบบดูไม่ลุยไม่สมบุกสมบันเกินไปนะครับใครที่มีปัญหาคล้ายๆกับผมนะฮะที่แบบไปลองมูนวอชนะแล้วแบบมันเต็มข้อเกินไปมันล้นข้อเกินไปนะครับผมว่าเรือนนี้นี่แบบเป็นหนึ่งในคำตอบที่ดีมากๆเลยนะฮะไซส์ลงตัวสุดๆนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยต้องบอกว่า Omega Speedmaster เนี่ยมันเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่จับเปลี่ยนสายสนุกมากนะฮะแต่ว่าเรือนนี้จะมีปัญหานิดนึงตรงที่ลักไซส์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่19มิลนะครับซึ่งพอลัก19มิลเนี่ยหาสายแบบไม่ง่ายเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดหาได้หรือว่าสั่งตัดมาได้เนี่ยฟีลลิ่งเปลี่ยนแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยผมจะมีคลิปเปลี่ยนสายมาให้ดูด้วยนะครับยังไงอดใจรออีกนิดนึงนะฮะโดยรวมแล้วเป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมว่าน่าสนใจมากๆนะครับไม่แพ้กับ Moonwatch รุ่นใหญ่เลยนะครับซึ่งสนนราคาค่าตัวของเรือนเนี่ยอยู่ที่ 165,000 บาทนะฮะโดยที่ราคานี้เอาจริงๆนะตอนแรกผมแอบคิดว่าเฮ้ยมันก็แพงนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไปเทียบกับตัว Moonwatch นะถ้าเกิดราคาประมาณสัก160,000ใกล้ๆกันนะเราจะได้ตัวที่มันเป็นกระจกแฮสเซอร์ไลท์นะฮะไม่ได้เป็นแซฟไฟร์แต่เรือนนี้ในราคาใกล้กันเราได้กระจกแซฟไฟร์ด้วยนะครับส่วนเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่องเดียวกันอยู่แล้วนะฮะดังนั้นมันก็เป็นจุดแตกต่างที่แบบเลือกกันได้เลยว่าจะเอาเรือนใหญ่แต่ลดสเปครวมๆลงมานิดนึงหรือว่าจะเอาไซส์เล็กลงที่มันดูวินเทจมากขึ้นนะฮะแล้วก็ได้สเปคกระจกที่มันดีขึ้นด้วยนะครับก็เป็น2ออปชันที่ลองไปเลือกกันดูได้นะครับนับว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนที่น่าสนใจสุดๆนะครับแล้วก็ผมเชียร์เลยนะว่าคนข้อมือเล็กๆเนี่ยจะซื้อ Omega Speedmaster เนี่ยต้องมาเรือนนี้เท่านั้นเลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยแล้วก็ฝากกด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ